สวัสดีค่ะสืบสาวราวเรื่อง EP นี้เราจะมาพูดอะไรที่มันเกี่ยวกับเวทมนต์หน่อยนะคะแต่ทุกคนก็คงเคยได้ยินเรื่องเกี่ยวกับคำสาปของผู้หญิงใส่ชุดดำสวมหมวกทรงสูงแล้วก็ขี่ไม้กวาดลอยอยู่บนฟ้ากันด้วยใช่ไหมล่ะคะซึ่งพวกเราจะเรียกพวกเขาเหล่านั้นว่าแม่มดหรือว่าพ่อมดนั่นเองค่ะแม่มดหรือว่าวิชเนี่ยในภาพจำของพวกเราก็คงจะหนีไม่พ้นเรื่องแฮร์รี่พอตเตอร์แล้วก็แม่มดน้อยโดเรมีใช่ไหมล่ะคะที่จะเป็นพ่อมดแม่มดที่สวมชุดคลุมถือกระทาหรือว่าไม้กายสิทธิ์ร่ายคาถาแล้วก็สามารถเสกอะไรขึ้นมาก็ได้วันนี้เราก็เลยนำตำนานเกี่ยวกับแม่มดที่โด่งดังมากๆเป็นตำนานของทางฝั่งยุโรปที่เขาเชื่อกันมาเล่าให้กับเพื่อนๆทุกคนฟังกันค่ะไปรับชมรับฟังกันเลยค่ะเรื่องราวของแม่มดเนี่ยมีต้นกำเนิดมาจากโซนยุโรปโดยเฉพาะบริเวณฝรั่งเศสเยอรมนีสวิตเซอร์แลนด์และเบลเยียมในช่วงยุคกลางคริสตศักราช 1480 ถึง 1750 ซึ่งเป็นช่วงที่ผู้คนมีความเชื่อว่าเวทมนต์คาถามีอยู่จริงในชีวิตประจำวันจากปรากฏการณ์ทางธรรมชาติที่เกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นฝนตกฟ้าร้องฟ้าผ่าลมพายุหรือแม้กระทั่งโรคระบาดโรคภัยไข้เจ็บอะไรก็ตามที่หาคำตอบไม่ได้ผู้คนก็จะตีความว่าเกิดจากเวทมนต์ทั้งหมดแม้ว่าความเชื่อเรื่องเวทมนต์จะคู่กับสิ่งที่ไม่สามารถพิสูจน์ได้ในสมัยก่อนแต่เมื่อมีเวทมนต์ก็ต้องมีผู้ที่สามารถใช้เวทมนต์ได้ซึ่งเวทมนต์มีทั้งด้านดีและด้านไม่ดีในสมัยยุคกลางมีความเชื่อเรื่องศาสนาค่อนข้างมากจนแทบจะแยกศาสนากับชีวิตประจำวันออกจากกันไม่ได้เลยโดยเชื่อกันว่าเวทมนต์ที่ได้มานั้นเกิดจากการร่ายคาถาปรุงยาหรือการทำพิธีกรรมเพื่อแสดงความเคารพต่อพระเจ้าในการหยิบยืมพลังนั้นมาใช้จึงทำให้เกิดอภินิหารต่างๆแต่ในทางตรงกันข้ามก็มีเวทมนต์ด้านมืดซึ่งก็คือการทำสัญญากับซาตานหรือว่าลูซิเฟอร์นั่นเองโดยการเอาอะไรบางอย่างของตัวเองไปแลกเพื่อที่จะได้พลังวิเศษกลับมาแทนจนเกิดเหตุการณ์สูญเสียต่างๆเช่นเกิดโรคระบาดเกิดภัยพิบัติสัตว์พากันล้มตายหรือเหตุการณ์แปลกๆในหมู่บ้านโดยไม่มีสาเหตุจึงทำให้คนในสมัยนั้นมีความหวาดกลัวต่อเวทมนต์จนนำไปสู่การกล่าวโทษและหาตัวผู้ต้องสงสัยภายในหมู่บ้านและพากันกล่าวหาว่าคนนั้นคือแม่มดนั่นเองพร้อมกับมีศาสนาแบบใหม่ที่เป็นศาสนาของผู้ชายเป็นศาสนาแบบเอกเทวนิยมโดยเฉพาะศาสนาคริสต์เกิดขึ้นนั่นจึงทำให้เกิดความพยายามกดทับสตรีหรือจำกัดพื้นที่ของผู้หญิงเมื่อผู้หญิงคนไหนที่มีการศึกษาหน้าตาดีผิดปกติหรือแม้กระทั่งผู้หญิงที่ไม่สุงสิงกับใครก็อาจถูกกล่าวหาว่าเป็นแม่มดได้จึงเป็นที่มาทำให้ผู้หญิงถูกเข็นฆ่าและทำร้ายจนบาดเจ็บล้มตายกันเป็นจำนวนมากจากเหตุการณ์สุดโหดร้ายที่เรียกกันว่าการล่าแม่มดวันนี้เราก็เลยนำเรื่องราวเกี่ยวกับการล่าแม่มดของทางฝั่งเยอรมนีซึ่งเป็นเรื่องที่โด่งดังมากๆมาเล่าให้ทุกคนฟังนะคะเรื่องมีอยู่ว่าวอลพูกาเฮาส์แมนินเป็นหญิงม่ายสูงอายุซึ่งทำงานเป็นหมอตำแยในเมืองดิลลิงเกนของบาวาเรียนมาเป็นเวลา19 ปีจนกระทั่งวันหนึ่งที่เธอถูกกล่าวหาว่าเป็นแม่มดโดยที่ไม่ทราบว่าใครเป็นคนเริ่มข่าวลือนี้แต่ความสงสัยก็ยิ่งเพิ่มมากขึ้นเมื่อเธอทำคลอดให้พวกคนท้องแต่เด็กทารกกลับเสียชีวิตอยู่ในครรภ์หลายคนซึ่งเป็นเรื่องที่น่าเศร้าภายในระยะเวลาไม่นานเรื่องนี้ก็กลายเป็นที่ดึงดูดความสนใจคนในชุมชนของเธอก็เริ่มหวาดกลัวเมื่อข่าวซุบซิบเริ่มแพร่สะพัดชื่อเสียงของเฮาส์แมนนินก็เพิ่มขึ้นก่อนที่เธอจะถูกกล่าวหาว่าใช้เวทมนต์คาถาและถูกจับตัวเธอต้องเผชิญกับข้อกล่าวหาที่ร้ายแรงในข้อหาฆ่าทารกทำลายพืชผลและฆ่าวัวของเพื่อนบ้านระหว่างที่ถูกทรมานจากการซักถามธรรมดาไม่ช้าก็กลายเป็นการทรมานอย่างรุนแรงสุดท้ายเฮาส์แมนนินก็ยอมจำนนต่อความเจ็บปวดและยอมรับสารภาพทุกอย่างในปีคริสตศักราช 1556 หลังจากสามีของเธอเสียชีวิตเธอก็กลายเป็นม่ายเฮาส์แมนนินจึงพยายามหาเพื่อนข้างบ้านในช่วงวันเหงาๆจนเธอได้โน้มน้าวชายคนนั้นให้มาพบในพื้นที่ใกล้บ้านของเธอแต่เมื่อถึงเย็นที่ตกลงกันไว้คนที่ปรากฏตัวกลับไม่ใช่เพื่อนบ้านของเธอแต่เป็นปีศาจในคราบคนชื่อเฟเดรินที่หลอกล่อให้เธอมีความสัมพันธ์กับเขาระหว่างที่มีความสัมพันธ์กัน
เฮาส์แมนนินก็สัมผัสกีบเท้าที่แยกออกจากกันของเขาซึ่งมันเย็นและแข็งเหมือนท่อนไม้ด้วยความกลัวเธอจึงเรียกชื่อของพระเยซูทำให้ซาตานรีบหนีไปในทันทีแต่ในคืนถัดมาเฟเดรินก็กลับมาอีกครั้งและเขาสัญญาว่าจะช่วยเธอให้พ้นจากความยากจนแต่เธอต้องแลกด้วยการทำบางอย่างให้เขานั่นคือการสาบานและผูกมัดตัวเองไว้กับซาตานเมื่อเธอตกลงเฟเดรินจึงพาเธอไปหาลูซิเฟอร์ทันทีเมื่อไปถึงสิ่งที่เฮาส์แมนดินเห็นคือชายร่างสูงที่มีเครายาวสีเทาเหมือนเจ้าชายผู้ยิ่งใหญ่สวมเครื่องประดับและมีท่าทางที่สุขุมนั่งอยู่บนบัลลังก์เมื่อเขายืนยันข้อตกลงสัญญากับเธอเขาก็เชิญเธอให้ดื่มไวน์กินเด็กย่างและให้มีความสัมพันธ์กับเฟเดรินไม่เพียงเท่านั้นเธอยังต้องไปลักลอบนำสิ่งศักดิ์สิทธิ์และสัญลักษณ์ของคริสตจักรนั่นก็คือไม้กางเขนมาทำพิธีมิสซาดำหรือพิธีบูชาซาตานเพื่อทำลายคำสอนของคริสตจักรอีกด้วยเฟเดรินมักจะปรากฏตัวอยู่กับเธอตลอดเวลาและบังคับให้เฮาส์แมนนินมีความสัมพันธ์กับเขาในที่สาธารณะไม่เว้นแม้แต่ตอนที่เธออยู่ในคุกต่อมาเฟเดรินก็ให้ขี้ผึ้งแก่เธอเพื่อใช้ในการวางแผนทำร้ายผู้คนเด็กและพืชผลเฮาส์แมนนินฆ่าเด็ก40คนโดยแอบใช้ยาทาขี้ผึ้งนั้นบนร่างของแม่ลูกอ่อนที่เธอดูแลและบนหน้าผากของทารกแรกเกิดที่เธอดูแลอยู่ด้วยทำให้พวกเขาติดเชื้อพิษจากยาของเธอทำให้เสียชีวิตภายในเวลาไม่นานและยังดูดเลือดเด็กเหมือนพวกแวมไพร์รวมกับแม่มดคนอื่นๆหลังจากนั้นยังนำผมและกระดูกของเด็กเหล่านั้นมาทำเวทมนต์ชั่วร้ายและเธอก็จะรับศีลล้างบาปแล้วกลับไปทำความชั่วใหม่เฮาส์แมนนินทำแบบนี้วนไปเรื่อยๆจนกระทั่งเธอโดนจับกุมตัวในวันที่20กันยายนปีคริสตศักราช1587โดยการสารภาพบาปของเธอเป็นสิ่งที่น่ากลัวมากเพราะเธอไม่เพียงแต่ฆ่าผู้บริสุทธิ์ด้วยเวทมนต์ของเธอเท่านั้นแต่เฮาส์แมนนินยังมีความสัมพันธ์กับปีศาจซึ่งเป็นสิ่งที่คริสตจักรยอมรับไม่ได้และเฮาส์แมนนินยังสารภาพความชั่วทุกอย่างที่เธอได้พรากชีวิตไปเกือบ100ชีวิตมีทั้งคนและสัตว์แถมยังทำลายพืชผลทำให้เกิดพายุลูกเห็บปีละครั้งหรือ2 ครั้งอีกด้วยผู้คนในบาวาเรียนและราชสำนักพร้อมกับคริสตจักรภายใต้อาร์ชบิชอปแห่งอาร์คเบิร์กได้ตัดสินประหารชีวิตเธอในทันทีทรัพย์สินทั้งหมดถูกยึดและถูกคุมขังในคุกใต้ดินของท้องถิ่นเมื่อถึงวันประหารชีวิตเฮาส์แมนนินก็ถูกพาตัวไปแห่ทั่วเมืองและหยุดทรมานถึง5 ครั้งก่อนที่จะไปถึงสถานที่ประหารในการหยุดครั้งแรกพวกเขาแทงอกข้างซ้ายและแขนข้างขวาของเธอด้วยเหล็กดำในการหยุดครั้งที่2พวกเขาก็แทงหน้าอกข้างขวาของเธอในการหยุดครั้งที่3พวกเขาแทงแขนข้างซ้ายของเธอส่วนครั้งที่4เธอถูกทรมานในสถานที่ประหารชีวิตมือซ้ายของเธอที่สาบานตนในฐานะหมอตำแยถูกตัดขาดสะบั้นและหลังจากนั้นเธอก็ถูกเผาทั้งเป็นบนเสาท่ามกลางชาวบ้านที่มายืนดูหลังจากเธอถูกเผาแล้วเท่ากระดูกของเธอก็ถูกห้ามไม่ให้เหลืออยู่บนพื้นถูกตักขึ้นมาและนำไปทิ้งลงในลำธาร ซึ่งเราก็ไม่รู้นะคะว่าเรื่องราวที่แท้จริงของเรื่องนี้เนี่ยเป็นยังไงบางทีเนี่ยอาจจะเป็นเพราะว่าเธอทนพิษบาดแผลไม่ไหวเลยจำใจที่จะต้องสารภาพความผิดออกมาเพื่อให้ตัวเองเนี่ยพ้นทุกข์จากความทรมานณตอนนั้นหรืออาจจะสนองความต้องการแก่คนที่กล่าวหาเธอก็เป็นได้ต่อมาเรามาพูดถึงตำนานแม่มดของทางฝั่งกรีกกันบ้างเลยดีกว่าเพราะว่าแม่มดทางฝั่งกรีกเนี่ยเธอคนนี้ไม่ธรรมดาเลยนะคะเพราะในตำนานเนี่ยเขาเล่าไว้ว่าเซอร์ซีเป็นแม่มดที่มีพลังมากที่สุดคนหนึ่งในตำนานเทพเจ้ากรีกเธอเป็นลูกสาวของฮีลิออสเทพแห่งดวงอาทิตย์และเพอร์เซสนางไม้แห่งโอเชียนิตเซอร์ซีมีชื่อเสียงในด้านความรู้ที่กว้างขวางเกี่ยวกับการปรุงยาและสมุนไพรโดยการใช้สิ่งเหล่านี้ร่วมกับไม้กายสิทธิ์หรือไม้เท้าวิเศษเธอสามารถเปลี่ยนศัตรูหรือผู้ร่วมเกินเธอให้กลายเป็นสัตว์ได้ด้วยความสามารถของเซอร์ซีนั้นมีหลากหลายมากๆไม่ว่าจะเป็นคาถาเปลี่ยนรูปร่างการสร้างภาพมายาหรือภาพหลอนหรือแม้แต่การฟื้นคืนชีพคนตายให้ลุกขึ้นมาเธอยังสามารถทำให้ท้องฟ้ามืดลงได้โดยการซ่อนดวงจันทร์หรือดวงอาทิตย์ไว้หลังเมฆอีกด้วย
เซอร์ซีอาศัยอยู่บนเกาะเออีอาเกาะที่ตั้งอยู่บริเวณชายฝั่งตะวันตกหรือตะวันออกของอิตาลีซึ่งฮิลิออสผู้เป็นพ่อพาเธอมายังเกาะแห่งนี้ด้วยรถม้าสีทองของเทพเจ้าคฤหาสน์ของเธอนั้นตั้งอยู่ในป่าโล่งเซอร์ซีอาศัยอยู่ในคฤหาสน์หินบนเกาะเออีอาและมีบัลลังก์เป็นของตัวเองเธอได้รับการดูแลจากเหล่านางไม้และเหล่านางไม้ก็ได้มอบพวกดอกไม้สมุนไพรให้กับเซอร์ซีเพื่อใช้ในการปรุงยาด้วยบริเวณที่เธออาศัยอยู่ยังมีสัตว์ป่าอยู่มากมายเช่นสิงโตหมีและหมาป่าแต่สัตว์พวกนี้กลับมีความเชื่องราวกับถูกฝึกมาอย่างดีทำให้บางคนเชื่อว่าพวกมันเคยเป็นมนุษย์มาก่อนแต่ว่าถูกแม่มดเปลี่ยนร่างจนทำให้กลายเป็นสัตว์นั่นเองเซอร์ซีเนี่ยยังเคยถูกนำไปเขียนในหนังสือโอดิสซีย์ของโฮเมอร์นักกวีชื่อดังชาวกรีกโบราณด้วยนะคะซึ่งเขาได้เขียนไว้ว่าเมื่อโอดิซิอุสกษัตริย์ของเมืองอิสคาพร้อมกับทหารที่ล่องเรือกลับจากสงครามเมืองทรอยแล้วมาขึ้นบกที่เกาะเอเลียซึ่งเป็นที่อยู่ของเซอร์ซีโดยที่ไม่รู้เลยว่าพวกเขาอยู่ที่ไหนแต่โอดิซิอุสหวังว่านี่จะเป็นที่หลบภัยที่ปลอดภัยได้เพราะเขาต้องหนีการไล่ล่าจากพวกพอลิฟิมัสและชาวลาอิสทีโกเนียนส์หรือเผ่ายักษ์กินคนหลังจากหลบพักบนชายหาดของเกาะนี้มาได้3 วันโอดิซิอุสก็มองเห็นควันลอยอยู่ไกลๆบนเกาะจึงแบ่งคนของเขาออกเป็น2 กลุ่มและส่งยูริโคลัสรองผู้บัญชาการพร้อมกับทหารอีก22 คนไปสำรวจพื้นที่เซอร์ซีจึงร้องเพลงด้วยน้ำเสียงที่ไพเราะพร้อมกับทอผ้าด้วยกี่ทอผ้าขนาดใหญ่เพื่อล่อลวงเหล่าทหารของโอดิซิอุสไปงานเลี้ยงอาหารที่เธอจัดเตรียมไว้เมื่อทหารของโอดิซิอุสพบบ้านของแม่มดเซอร์ซีเธอก็เชิญชวนพวกเขาให้เข้าไปในคฤหาสน์นั้นและทุกคนก็ตามเธอเข้าไปอย่างว่าง่ายมีเพียงยูริโลคัสเท่านั้นที่ไม่หลงกลเพราะเขาสงสัยว่ามันคือกับดักเหล่าทหารที่เข้ามาในคฤหาสน์ของเซอร์ซีก็กินอาหารที่วางไว้อย่างอร่อยซึ่งสิ่งที่พวกเขากินเข้าไปก็คือซุปชีสอาหารที่ปรุงหวานด้วยน้ำผึ้งผสมไวน์และผสมกับยาวิเศษที่เปลี่ยนพวกเขาให้กลายเป็นหมูลงไปด้วยเธอยังเติมยาแรงเพิ่มลงไปอีกเพื่อให้พวกเขาลืมบ้านเกิดเมืองนอนของตัวเองหลังจากที่พวกทหารกินอาหารเสร็จเธอก็ใช้ไม้กายสิทธิ์เสกพวกเขาให้กลายเป็นหมูในทันทีเมื่อยูริโลคัสที่คอยแอบดูอยู่เห็นเข้าก็รีบกลับไปที่ชายหาดและรายงานต่อโอดิซิอุสทันทีว่าทหารทั้งหมดของเขาถูกเซอร์ซีทำให้กลายเป็นหมูไปหมดแล้วเมื่อโอดิซิอุสได้ยินดังนั้นจึงตัดสินใจไปบ้านของเซอร์ซีแต่ยูริโลคัสไม่กล้าจะตามไปด้วยโอดิซิอุสจึงต้องไปคนเดียวในระหว่างทางที่ไปหาเซอร์ซีโอดิซิอุสก็ได้พบกับเฮอร์มิสผู้ทรงสารของพระเจ้าเขาให้พืชชนิดหนึ่งแก่โอดิซิอุสชื่อโมลีพืชนั้นมีรากสีดำและดอกสีขาวมันคือยาที่สามารถแก้พิษของเซอร์ซีได้และยังปกป้องโอดิซิอุสจากเวทมนต์ของเซอร์ซีได้อีกด้วยเมื่อไปถึงคฤหาสน์ของเซอร์ซีเขาก็ชักดาบออกมาเพื่อข่มขู่ให้ปล่อยทหารของเขาไปทางฝั่งเซอร์ซีที่กำลังจะใช้ไม้กายสิทธิ์เพื่อทำให้โอดิซิอุสกลายเป็นเหมือนทหารของเขาแต่เมื่อได้เห็นความกล้าหาญของโอดิซิอุสแล้วก็ทำให้เธอตกหลุมรักเขาในทันทีเธอจึงทาขี้ผึ้งบนหัวของหมูเหล่านั้นทำให้พวกทหารที่เป็นหมูอยู่ก็กลับมาเป็นคนอีกครั้งเพื่อความปลอดภัยโอดิซิอุสจึงให้เธอสาบานด้วยชื่อของเหล่าทวยเทพว่าเธอจะไม่ทำอะไรเขาอีกเซอร์ซีก็ตอบตกลงแต่โอดิซิอุสจะต้องมีความสัมพันธ์กับเธอเป็นข้อแลกเปลี่ยนซึ่งเฮอร์มิสก็เคยเตือนไว้ว่าถ้าหากโอดิซิอุสไม่ทำตามที่เธอต้องการเธออาจจะขโมยความกล้าหาญและความเป็นชายของเขาไปได้ทำให้โอดิซิอุสต้องยอมทำตามที่เฮอร์มิสบอกทุกอย่างนั่นก็เลยทำให้เขาสามารถช่วยทหารของตัวเองออกมาได้โอดิซิอุสและเซอร์ซีก็ได้อยู่ด้วยกันบนเกาะแห่งนี้จนเวลาผ่านไป1 ปีโอดิซิอุสก็จำเป็นต้องกลับไปยังอิสคาบ้านเกิดของตัวเองเซอร์ซีก็ได้บอกวิธีการเดินทางที่ปลอดภัยแก่เขาด้วยมีการกล่าวกันว่าเซอร์ซีมีลูกกับโอดิซิอุสชื่อว่าเทเลโกนัสอากิอุสและลาดินัสด้วยค่ะ
ก็จบไปแล้วนะคะกับตำนานเกี่ยวกับแม่มดที่เรายกตัวอย่างมาเล่าให้ฟังเพราะเนี่ยแค่น้ำจิ้มนะคะเพราะจริงๆแล้วตำนานเกี่ยวกับแม่มดเนี่ยมีเยอะมากๆเลยค่ะแต่เรายกมาได้แค่นิดเดียวค่ะเพราะว่าเดี๋ยวคลิปมันจะยาวเกินไปความเชื่อเกี่ยวกับเรื่องพ่อมดแม่มดเนี่ยมักจะมีความเชื่อมโยงเกี่ยวกับเวทมนต์หรือเรื่องลี้ลับเหนือธรรมชาติจนทำให้เกิดการล่าแม่มดในสมัยนั้นขึ้นมีผู้คนที่เสียชีวิตจากเหตุการณ์นี้มากกว่า 40,000 ถึง 50,000 คนหรือบางทีอาจจะเป็นแสนคนเลยทีเดียวต้องขอบคุณวิทยาศาสตร์นะคะที่พัฒนามาเรื่อยๆเลยทำให้สามารถอธิบายปรากฏการณ์ทางธรรมชาติต่างๆได้แล้วก็มีเหตุผลรองรับด้วยทำให้การล่าแม่มดเนี่ยถูกยุติลงแต่ในปัจจุบันเนี่ยก็มีลัทธิเกี่ยวกับแม่มดอยู่นะคะที่เรียกว่าวิกค่าคติของลัทธินี้คือการไม่ทำร้ายผู้อื่นและใช้ชีวิตอย่างสงบสุขให้จิตใจของตัวเองเชื่อมโยงกับธรรมชาติและยังมีการใช้คาถาหรือพิธีกรรมเพื่อจุดมุ่งหมายทางจิตวิญญาณของคนในลัทธิอีกด้วยทุกคนมีความคิดเห็นยังไงกันบ้างคะเกี่ยวกับเรื่องนี้ก็ฝากคอมเมนต์บอกกันหน่อยนะคะและก่อนจะจากกันไปก็อยากจะฝากทุกคนช่วยกันกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้กับพวกเรา EP น่าจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไรอยากจะให้ทุกคนรอดูกันด้วยนะคะวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนดีกว่าแล้วเจอกันค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย